สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับป๋าโกวิทย์ล้อเรืองครับเอาละครับวันนี้วันอังคารสดๆครับเราอยู่กับบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทยและก็โหราศาสตร์จีนนะครับท่านอาจารย์โกวิทย์ล้อเรืองนะครับเช่นเดิมฮะช่องทางการรับชมในรายการมั่งมีสีสุขนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาดีๆ10 โมงถึง 11 โมงนะฮะอาจารย์บิ๊กโฟนะครับแล้วก็ PSI ช่อง123รวมถึง GMZ ช่อง 58 และเคเบิลท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับฝากกดไลค์ติดตามที่ Facebook ของไทย CCTV Thailand นั่นเองฮะและที่สำคัญครับถ้าอยากจะดูช่องเราชัดๆง่ายๆครับดึงปลั๊กกล่องรับสัญญาณออกมาแล้วเสียบกลับไปใหม่ครับระบบจะทำการ OTA ครับป๋าเพื่อที่จะให้รับชมสัญญาณที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ประเด็นของเราครับมีหลายช่องทางนะโอ้ยที่นี่ดูไลฟ์สดก็ได้ Facebook ก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยบางทีก็ดูInstagram ก็ได้บางทีดูกลางคืนก็ได้นะรายการของเราใช่ไหม ใช่รีรันช่วงประมาณ5 ทุ่มกว่าๆนั่นเองนะครับผมวันนี้ประเด็นของเราการจัดสวนตามหลักฮวงจุ้ยเอาประวัติก่อนสวนเขา ใช่ไหมนิยมมานานแล้วหรือยังสวนเนี่ยนะครับเราจะคุ้นเคยกับคำว่าสวนสาธารณะเห็นภาพใช่ไหมตามจังหวัดต่างๆเขาก็จะมีสวนของเขาประจำอำเภอตำบลจังหวัดนะฮะทำไปทำไมก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาเที่ยวมาเดินเล่นมาออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจพักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมมีน้ำมีต้นไม้มีภูเขาจำลองมีน้ำตกจำลองบางทีก็มีสัตว์ด้วยนะเพิ่มเติมเข้าไปถูกไหมฮะแต่นี้สวนเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเวลาคนไปเดินเนี่ยจะได้รับออกซิเจนใช่ไหมสวนนี่จะมีต้นไม้น่ารักจุงไม่ว่าจะสวนเล็กสวนใหญ่ก็ตามมุมของบ้านอะไรพวกนี้นะมนุษย์เราเนี่ยมีความผ่อนคลายนะฮะทำงานมาเครียดเหลือเกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นสวนเนี่ยก็มีประโยชน์ทำให้จิตใจสดชื่นนะฮะผ่อนคลายสุขภาพดีแข็งแรงเพราะอะไรเพราะเวลาจัดสวนเนี่ยก็จะถือพวกเสียมพวกอะไรนะกระโกงกันไกเดินรอบเหงื่อมันก็ออกแต่ภาพเมื่อสักครู่ดูดีมากนะที่มีพ่อลูกวาดแล้วแต่ภรรยาถือจอบอยู่น่ากลัวเหมือนกันนะฮะอันนี้อาจารย์จัดสวนนี่คือน่ารักมากดูครอบครัวน่ารักทำให้บุคคลในบ้านในสามัคคีกันนะบางทีก็มีมาทานทานข้าวกันที่สวนถูกไหมฮะแต่นี้ว่านอกจากได้รับในด้านจิตใจแล้วอากาศที่ดีแล้วความสามัคคีภายในบ้านช่วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ยังได้รับพลังนะผลพลอยได้หรือผลที่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยคือพลังนะครับพลังเหล่านี้เป็นพลังที่ต้นไม้สร้างขึ้นมาหรือกระแสลมใช่ไหมมันก็มีปรัชญาว่าลมเนี่ยพาพลังพลังขี่โชคลาภมากระแสน้ำเป็นตัวกักเก็บถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในสวนเนี่ยมันมีทั้งต้นไม้นะมีทั้งก้อนหินมีทั้งน้ำนะมีทั้งวัสดุต่างๆมากมายนะครับเหมือนจะย่อโลกของป่านี่นะเอามาไว้ใกล้บ้านย่อนะฮะเพราะมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถจะไปเที่ยวป่าดงดิบได้ตลอดเวลาเนาะอันตรายด้วยเดี๋ยวก็หลงป่าไม่มีเวลาแล้วก็ไกลแล้วก็นอกจากนี้อาจจะได้รับอันตรายจากธรรมชาติมนุษย์เราก็เลยมาดัดแปลงสวนที่บ้านเพราะฉะนั้นยากดีมีจนเนี่ยนะขอให้มีสวนเล็กๆสักหน่อยหนึ่งก็ได้บางบ้านนี่เขาใช้สวนขวดนะขวดสวนขวดสวนกระถางทีมงานขอรูปหน่อยแล้วใช่ไหมเอาขวดเนี่ยมาประดิษฐ์นะฮะหรือภาชนะอะไรเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นสวนเนี่ยแสดงว่ามนุษย์เราเนี่ยชอบบรรยากาศของคำว่าสวนดอยตกแต่นี่ก็ได้ใช่ไหมบางทีไปตามสนามบินตามสนามบินมุมเล็กๆกันนะป่ะมุมเล็กๆเห็นนะท่ารถหรือทางด่วนอะไรพวกนี้นะก็จะมีสถานีให้คนไปนั่งพักผ่อนเห็นไหมก็จะมีมุมสวนหย่อมเล็กๆกลายเป็นธุรกิจเลยนะกลายเป็นธุรกิจการจัดสวนวัสดุต่างๆเงินทองก็หมุนเวียนเพราะฉะนั้นการจัดสวนเนี่ยเขาจะมีหลักการเยอะแยะหนึ่งจัดตามทฤษฎีของ4สัตว์นะก็คือว่ามังกรเสือเต่าหงส์ต้นไม้ที่สูงเอาไปไว้หลังบ้านเห็นภาพเห็นไหมสูงนะเป็นเหมือนกำแพงเพื่อที่จะได้สร้างบารมีมีสูตรว่าหลังคือบารมีหน้าคือโชคลาภเพราะฉะนั้นถ้าหน้าบ้านเนี่ยก็อย่าไปจัดสวนที่ต้นไม้สูงก็จัดเป็นหย่อมเล็กๆเขาเรียกว่าเป็นหงแดงถูกไหมฮะถ้าขวามือนี่เป็นเสือเราจัดสวนทางด้านเสือเนี่ยผู้หญิงก็ได้พลัง
นะถ้าเรา ครับ จัด ผม สวนทางด้านมังกรคือด้านซ้ายมือเนี่ยผู้ชายก็ได้พลัง เห็นไหม วันนี้สบาย หน้า ต บ้านนี่ก็ได้โชคลาภหลังบ้านก็ได้บารมี อันนี้เขาเรียกว่าจัดสวนตามทฤษฎีสี่สัตว์ใช่ไหมฮะ ชัดเจน ประเด็น ครับ ที่สองเนี่ย ครับ จัดสวนตามทฤษฎีหยินหยาง หยินหยางเป็นอย่างไรครับ หยินก็ดูมืดๆครึมๆใต้ร่มเงา อ๋อ ต้นไม้ใช่ไหม โอเค หยางนี่ก็แสงแดดโล่งๆนะครับ ทีนี้ ผม พอเราจัดหยินหยางเนี่ย อือฮึ คนก็ได้รับความสมดุลของชีวิต อ่า นะครับ พลังงานก็เรียกพลังงานนะครับ ครับ นอกจากนี้ก็ยังจัดโดยใช้ทฤษฎี 8 ทิศ 8 ทิศ หรื เป็ อน อ เรีย ย่าก ง ว่า ไร โป้ยขวย เป็นยังไงครับ อ่า ป๋าครั โป้ บ ยขวยนี่ก็จะมีรูปแบบนี้ ครับ โชว์ซะหน่อย สูตรนิด นี่ นึง โป้ย นะ ขวย ครับนะเขาเรียกว่าจัด ครับ สวนตามทฤษฎี 8 ทิศ ครับผม นะ8 ทิศอันนี้นะ ว้าว ก็มีทิศเหนือทิศใต้อะไรเนี่ยทิศเหนือคือลูกคนกลาง ทิศใต้ลูกสาวคนกลาง ครับ นะฮะแต่คุณพ่อนี่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คุณแม่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ครับ ลูกสาวคนโตอยู่ทางทิศ ครับผม ตะวันออกเฉียงใต้ลูกชายคนเล็กก็ไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ เขาก็จะมีเป็นรูปขวย อ่า นะขวยคุงขวยเคียงขวยข้าม ค ข รับ วยสูงอะไรพวกเนี้ย อืม ก็จะมีความหมาย อืม ถ้าเราจัดสวนเนี่ยภายในหนึ่งสวนเนี่ยจัดให้ได้ 8 ทิศ อ่ะ นะฮะโอ้โหได้รับพลังเต็มที่เลย โอ้ชัดเจน นะ มาก เขาเรียกว่าทฤษฎีจัดสวนแบบสุดยอด ครับ นะสุดยอดแล้วพลังต่างๆ เหล่านี้ก็จะส่งมายังคน อืม สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตส่งพลังมาเข้าบ้าน ครับ ส่งพลังมายังออฟฟิศ อืม นี่เขาเรียกว่าจัดสวนตามทฤษฎีโป้ยข่วย ชัดเจนมาก หรือ 8 ทิศ ปกติต้องมีมีเพาะป่าไม่เอาสวนหย่อมสวยๆมาละวันเนี้ย อะไรนะฮะ 2 วีคแล้วนะที่ป่าไม่เอามา คือไม่สามารถ ปกติ จะ ป่ ย ต้อง กสวนนี่ เพาะมา เนี่ยเขาเรียกว่าโป้ยข่วยไง โอเค โป้ยข่วย เห็น ก็ ภาพ นะอย่างที่ขีดเต็มนี่ก็ ข่วยเคียง ข่วยขาดแล้วก็ข่วยคุง ครับ เป็นทิศของมัน ถูกไหม ครั ฮะ บผม อย่างคนจะจัดสวนทางด้านทิศเหนือเนี่ย อาจจะเน้นอะไรบ้า ดู ง ทิศใช่ไหมฮะป่า ทิศ ครับ เรา ผม มาดูเรื่องความหมายก่อน โอเค ทิศเหนือนี่คือธาตุน้ำ ทิศเหนือคือท่าน้ำคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการจัดสวนเนี่ยก็ต้องเน้นน้ำเป็นหลัก พอบอกอยู่แล้วทิศน้ำ อ่า ก็คือเน้นน้ำเป็นหลัก ตอนนี้ ชัดเจ ทิศใต้นี่ธาตุไฟ ใต้ธาตุไฟ แล้วก็ต้องเน้นแสงแดดเป็นหลัก อ๋อผ้าที่คือแสงไฟ ใช่ไหม โอเค ทิศตะวันออก ครับ นี่ธาตุไม้ ไม้ ก็ต้อง ต้นไม้ เน้นความเขียวชอุ่มเป็นหลัก โอเคเห็น ไหม ภาพครับ ธาตุ ผม ทิศตะวันตกนี่ธาตุทอง ครับ ธาตุทองนี่ก็คือ เป็น การจัดสวนให้เป็นเน้นเป็นสีขาว อ๋อ เน้นให้สวยโรแมนติกอะไรเงี้ย โอเคน อกนั้นก็จะเป็น เข้าใจ ทิศ ละ เฉียงเฉียง ส่ ทิศ วน เฉียงเฉียงนี่ก็จะเป็นทิศธาตุดิน อืม นะทิศธาตุดินเนี่ยเราจะเน้นสีเหลืองสีน้ำตาล คือดอกไม้ ดอกไม้รูปทรง รูปทรง ถูกไหมฮะ ครับ เรามาพูดว่าคนที่จัดสวนทิศเหนือเนี่ย อืม คือคนที่เกิดปีนักสัตว์เน้นนักสัตว์หนู หนู นัสัตว์จื้อ จื้อ กับไห จื้อ ก็ กับ คือว่า ไห นักสัตว์กุล อ่า ซึ่งเป็นนักสัตว์ โอเค ธาตุน้ำ ครับ นะครับ ถ้าคนสองนักสัตว์เนี้ย อือฮึ ไปจัดทางเนี้ยหรือคนไหนก็ได้ไปจัด อืม ทางเนี้ยทิศเหนือนี่หมายถึงทิศอะไร อืม หมายถึงทิศของธุรกิจ อ๋อ ธุรกิจไหลลื่น ครับ ธาตุน้ อืม ำธาตุน้ำคือการขาย อืม ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนธาตุน้ำไปจัดสวนทางทิศเหนือเนี่ย อือฮึ คุณก็จะมีมิตรสหายคอยช่วยเหลือ คนจีนเขาเรียกว่าปีเกย ปีเกย คือพวกเดียวกัน อ๋อ ถูกไหมฮะ โอเค แต่ถ้าเป็นคนปีอื่นล่ะ ครับ ถ้าไปจัดธาตุน้ำนี่คืออ ม การขายการพาณิชย์ อืม การจัดสวนทางทิศเหนือเนี่ย อ่าฮะ ทำให้ธุรกิจการค้าขายทุกชนิดคล่องตัว ครับผม แต่นี้เราจะเน้นอะไร ครับ เราก็เน้นให้มีธาตุน้ำเป็นหลัก ครับค ใช่ไหม รับ ธาตุน้ำเนี่ยเราก็มีน้ำพุ บ่อน้ำน้ำตก น้ำตก อะไรพวกเนี้ยก็เน้นทางทิศเหนือซึ่งเป็นธาตุน้ำ อ๋อเข้าใจ นะฮะ ละเข้าใจ แต่นี้ ละ น้ำนี่ก่อเกิดไม้ ครับ เพราะฉะนั้นทิศเหนือเนี่ย น้ำก่อเกิดไม้ ก็ต้องมีต้นไม้สีเขียว อืม ๆด้วยถูกไหมฮะ ครับ อย่างเงี้ยก็เลยทำให้แล้วก้อนหินเนี่ยก้อนหินทางทิศเหนือเนี่ย อ่า เน้นก้อนหินถ้าคุณจะจัดก้อนหินทางทิศเหนือ เป็นสวนหิน นะ นะ จะต้องเป็นก้อนหินที่กลม รูปทรง ๆ กล กล ม มๆนะกลมๆนี่คือธาตุทอง อ๋อ ใช่ไหมฮะ โ ทอง เค ทองก่อ โค เกิดน้ อ่า ำอะไรทางเนี้ยนะครับ แล้วตอนนี้ว่าจัดแล้วเป็นยังไง ฮะ จัดทางทิศเหนือเนี่ยมันดียังไง ครับค นะ รับ มันแก้โรคด้วยนะ คนที่ไปจัดสวนทางทิศเหนือเนี่ย อืม จะไม่เป็นโรคไต ไตนี่คือธาตุน้ำ ครับครับ นะครับ อ่า คนที่จัดสวนทางทิศเหนือเนี่ยบางคนเป็นโรคไตนะ อือฮึ ไปง่วนจัดสวนทางทิศเหนืออยู่พัก อืม อยู่กับน้ำอยู่กับต้นไม้ ปรากฏว่าจิตใจดีโรคไตหาย อ๋อ
เรื่อง ก็มีนะ ครับ หรือบางคนเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง อ่ะ ก็จัดสวนทางทิศ ALS เหนือนี่ อืม ดีมากบางคนเป็นโรคจิต อืม โรคจิตโรคซึมเศร้า ซึมเศร้า แทบจะฆ่าตัวตาย เห็นภาพ สมัยนี้คนฆ่าตัวตายเยอะนะ เยอะล่าสุดนี่เนาะ ดารานักแสดงผู้หญิง อะไร เนาะ ทำนองนี้นะ วันที่ 7 ที่ผ่านมา หรือว่าเป็นโรคอะไรวูบๆตายเร็ว ครับ เนี่ยไปจัดสวนทางทิศเหนือเนี่ย อืม จะดี ครับ นะ ผม ฮะแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าทางทิศเหนือเนี่ยทิศเหนือเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระแสน้ำ อืม บางทีน้ำเนี่ยมันล้ำลึกนะคุณ อ่า ล้ำลึกเกินไปเนี่ยเราคาดเดาไม่ได้ เห็นภาพ เพราะฉะนั้น เลยอะ คนที่ อืม มีปัญหาในเรื่องสิ่งผิดกฎหมาย ครับ อะไรลับๆล่อๆเนี่ย อือฮึ นะฮะถ้าจัดสวนทางทิศเหนือเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันหายไปนะสามารถจะชนะไอ้สิ่ง ครับ ที่มัน ครับ ลี้ลับอะไรต่ออะไร อ่าฮะ ได้นะครับ ครับผม นะตอนนี้คนที่จัดสวนทางทิศเหนือเนี่ย อืม ถ้าคุณจัดแล้วสวยเนี่ย อืม ธุรกิจอะไรดีบ้าง อ่ะ นะ เห็น ถ้าคุณ ภาพ จะตั้งร้านอาหารเนี่ย ร้าน นะ อาหาร ตั้งสวนทางทิศเหนือ เห็นภาพ ทำธุรกิจการ เลยน ประมง ร้านอาหารประมงครับ การประมงเนี่ยบ้านคุณ อือฮึ จัดสวนทางทิศเหนือ ครับครับ การประมงไปโลดเลย มี นะฮะ ร้านอาหารประมงและ นะครับ พวกการสื่อสาร อ่า พวกขายเทปซีดีวงการโทรศัพท์ อ่า อะไรพวกเนี้ยธุรกิจนำเข้าส่งออก อ่า ก็ดีนะครับ ครับ คนที่จัดสวนทางทิศเหนือเนี่ยปรากฏว่าทำธุรกิจส่งออกนี่ขายดีมาก ชัดเจน นะเขาเรียกว่า ครับ พลังของสวนเนี่ย อือฮึ นำธุรกิจที่ดีๆ มา อืม ให้กับผู้จัด อืม ในทำนองนี้นะ ค ค รั รั บบ ผม นะจาก นี่คือ ทิศเหนือ ทิศเหนือ ก็ไปสู่ทิศอะไร ทิศตะวันอ ตะวันอ อ อก ก เฉียงเหนือ ฝั่งนี้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ ค ย รับผม ทิศแต่ละทิศเนี่ยเขาจะมีนักสัตว์ต่างๆเห็นไหม อ๋อ ทิศเหนือ ครับผม ก็จะมีจื้อ ครับ นะหนู หนูกับหมู หนูตัวเดียว หนูตัวเดียว นะฮะ ครับ แล้วทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ครับผม จะมีวัว เป็นอย่างไรเดี๋ยวเบรกหน้าเนาะ วัวกับเสือ วัวกับเสือ อืม ที่ตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันต่อครับวันนี้ อ่า ประเด็นของเราการจัดสวนตามหลักฮวงจุ้ยครับ